เอาฟ้าเฉยติดไฟแดงไงทำอะไรอ่ะมันทำอะไรเนี่ยถ้ามันโดนรถตัวนี้มันก็จะเป็นคนติดเก็บภาพได้เขียวละไปไอ้ไฟแดงครับเอาฟ้าเฉยติดไฟแดงไงทำอะไรอ่ะมันทำอะไรเนี่ยถ้ามันโดนรถตัวนี้มันก็จะเป็นคนติดเก็บภาพได้เขียวละไปไอ้ไฟแดงครับเอาฟ้าเฉยติดไฟแดงไงทำอะไรอ่ะมันทำอะไรเนี่ยถ้ามันโดนรถตัวนี้มันก็จะเป็นคนติดเก็บภาพได้เขียวละไปไอ้